กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ดีๆ แล้วสายตาก็ไปเจอกับเส้นอะไรบางอย่างที่ดูแข็งๆ ยาวๆ สีขาวๆ ตกอยู่บนพื้น ตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแค่เศษพลาสติก แต่พอหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆ ถึงได้รู้ว่า อ๋อ หนวดแมว หลายคนพอเห็นก็อาจจะแค่ทิ้งไป แต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อ เหมี่ยวแรกซับขอย้ำตรงนี้ตัวโตๆเลยนะคะว่า เรากำลังพูดถึงเฉพาะหนวดที่ร่วงเองตามธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ห้ามไปตัดหรือดึงหนวดของน้องแมวเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะมันคืออวัยวะรับสัมผัสที่สำคัญมาก และการทำแบบนั้นจะทำให้น้องแมวเจ็บปวดและสับสนอย่างยิ่งค่ะ เอาล่ะค่ะ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้ว เหมียวเรียกทรัพย์ขอบอกเลยนะคะว่า ถ้าคุณเจอหนวดที่ร่วงเองตามธรรมชาติ คุณกำลังโยนเครื่องรางเรียกทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งทิ้งไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ ในคลิปนี้เหมียวเรียกทรัพย์จะพาทุกท่านไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ในหนวดแมวที่ร่วงหล่น สิ่งเล็กๆที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่สำหรับผู้ที่รู้ความลับในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในญี่ปุ่น สิ่งนี้คือของขวัญจากสวรรค์ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าหนวดแมวเพียงเส้นเดียวจะเปลี่ยนเป็นเครื่องรางเสริมดวงการเงินและปกป้องคุณได้อย่างไร ก่อนอื่นเหมียวเรียกทรัพย์ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาและเป็นมุมมองทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญที่สุดคือความรักและความเชื่อเหล่านี้ต้องไม่เบียดเบียนหรือทำให้น้องแมวต้องเจ็บตัวเด็ดขาดนะคะเอาเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานทำไมหนวดแมวถึงวิเศษในทางวิทยาศาสตร์หนวดแมวหรือวิสเวอร์เซเป็นอวัยวะรับสัมผัสที่สำคัญอย่างยิ่งมันคือเรดาร์ชั้นดีที่ช่วยให้แมวรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมวัดขนาดช่องแคบหรือตรวจจับสิ่งที่มองไม่เห็นในความมืดมันคือเครื่องมือเอาชีวิตรอดที่สำคัญมากค่ะด้วยความสำคัญขนาดนี้เองในหลายวัฒนธรรมโบราณโดยเฉพาะในญี่ปุ่นจึงเกิดความเชื่อว่าหนวดแมวคือที่สถิตของพลังงานและสัญชาตญาณอันเฉียบคมดังนั้นหนวดที่ร่วงหล่นออกมาตามธรรมชาติจึงไม่ใช่แค่เส้นขนธรรมดาแต่มันคือผลึกแห่งพลังงานที่แมวได้สละออกมาเพื่อมอบให้กับเจ้าของเหมือนเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆที่บอกว่านี่คือพลังส่วนหนึ่งของฉันมอบให้เธอไว้คุ้มครองนะและนี่ก็คือที่มาของบทที่1ของเราค่ะหนวดแมวเครื่องรางเรียกทรัพย์ฉบับพกพาความเชื่อที่แข็งแรงที่สุดเกี่ยวกับหนวดแมวในญี่ปุ่นก็คือพลังในการเรียกเงินเรียกทองหรือที่เขาเรียกว่าคินอุนค่ะมีเรื่องเล่าว่าการเก็บหนวดแมวที่ร่วงแล้วไว้ในกระเป๋าเงินจะเหมือนกับมีแม่เหล็กดึงดูดเงินติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะลองจินตนาการตามนะคะเวลาที่คุณจ่ายเงินออกไปพลังจากหนวดแมวซึ่งเป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพของนักล่าจะช่วยดึงดูดเงินเหล่านั้นให้กลับเข้ามาในกระเป๋าของคุณอีกครั้งและอาจจะพาเพื่อนๆกลับมาด้วยค่ะมันเป็นความเชื่อที่น่ารักและเต็มไปด้วยความหวังใช่ไหมคะมันเปลี่ยนหนวดแมวเส้นเล็กๆให้เป็นสัญลักษณ์ของการไหลเวียนทางการเงินที่ดีเหมือนมีน้องแมวคอยใช้สัญชาตญาณนักล่าของเขาช่วยเราตะครุบโอกาสทางการเงินดีๆอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะแต่พลังของหนวดแมวยังไม่หมดแค่นั้นนะคะมาต่อกันที่บทที่2ยันกันภัยที่มองไม่เห็นนอกจากเงินทองแล้วอีกหนึ่งพลังที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหรือยาคุโยเกะค่ะอย่างที่เหมียวเรียกซับบอกไปว่าหนวดแมวคือเรดาร์ชั้นยอดคนญี่ปุ่นจึงเชื่อว่าการพกหนวดแมวติดตัวหรือเก็บไว้ในบ้านจะเหมือนกับมีเครื่องรางกันภัยส่วนตัวเชื่อกันว่าพลังที่สถิตอยู่ในหนวดจะช่วยปัดเป่าพลังงานลบโชคร้ายหรือสิ่งไม่ดีต่างๆที่อาจจะเข้ามาใกล้เราได้เป็นเหมือนเกราะป้องกันที่น้องแมวมอบให้เราติดตัวไว้แม้ในเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับเราตรงนั้นก็ตามค่ะมันเป็นความรู้สึกเหมือนมีผู้พิทักษ์ตัวน้อยๆคอยดูแลเราอยู่เสมอซึ่งก็น่าจะจริงนะคะเพราะขนาดมดหรือแมลงสาบในบ้านยังไม่รอดสายตาเขาเลยแล้วพลังงานไม่ดีจะเล็ดลอดเข้ามาได้ยังไงกันคะจริงไหมคะพอเรารู้ถึงพลังอันน่าทึ่งของหนวดแมวแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะเก็บรักษาสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ไว้อย่างไรดีคะนี่คือบทที่3ค่ะวิธีเก็บของขวัญจากเจ้านายฉบับชาวทาสแมวและแน่นอนว่าหนวดทุกเส้นที่เราจะนำมาเก็บต้องเป็นหนวดที่ร่วงเองตามวงจรชีวิตของเขาเท่านั้นนะคะย้ำอีกครั้งว่าห้ามตัดเด็ดขาดการตัดหนวดแมวเปรียบเสมือนการทำลายเรดาร์ส่วนตัวและสร้างความเจ็บปวดให้เขาอย่างมากค่ะ
ชาวญี่ปุ่นผู้รักแมวสุดหัวใจเขามีวิธีเก็บหนวดแมวที่น่ารักและสร้างสรรค์มากๆเลยค่ะวิธีที่นิยมที่สุดก็คือการเก็บไว้ในกล่องไม้คิริซึ่งเป็นไม้เนื้อเบาชนิดพิเศษที่มักจะใช้เก็บของล้ำค่ากล่องเล็กๆนี้เป็นเหมือนหีบสมบัติสำหรับหนวดแมวโดยเฉพาะเลยค่ะแต่สำหรับทาสแมวยุคใหม่บางคนก็มีวิธีที่โมเดิร์นขึ้นมาหน่อยค่ะเช่นการเอาไปแปะไว้กับจอคอมพิวเตอร์หรือบางคนก็นำไปใส่ไว้ในเครื่องรางโอมาโมริแล้วพกติดตัวไปเลยแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกเก็บด้วยวิธีไหนหัวใจสำคัญก็คือการปฏิบัติต่อหนวดแมวด้วยความเคารพและความรักค่ะเพราะนี่ไม่ใช่แค่สิ่งของแต่เป็นตัวแทนความผูกพันระหว่างคุณกับแมวที่คุณรักซึ่งนั่นก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเราในวันนี้ค่ะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเชื่อในพลังเร้นลับของหนวดแมวหรือไม่ก็ตามสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือคุณค่าทางใจค่ะการก้มลงเก็บหนวดแมวเส้นเล็กๆที่ร่วงเองขึ้นมาด้วยความทนุถนอมมันคือการแสดงความรักและความใส่ใจที่คุณมีต่อเพื่อนสี่ขาของคุณมันคือของที่ระลึกที่มีชีวิตคือชิ้นส่วนเล็กๆที่ย้ำเตือนถึงความสุขที่เขามอบให้กับเราการเก็บหนวดแมวไว้จึงอาจเป็นเพียงวิธีหนึ่งที่เราจะพูดกับตัวเองและกับเขาว่าทุกส่วนของเธอมีค่าสำหรับฉันเสมอนะและนี่คือสะพานเชื่อมสู่การลงมือทำค่ะครั้งต่อไปที่คุณเจอหนวดแมวตกอยู่ในบ้านลองอย่าเพิ่งทิ้งไปนะคะลองเก็บมันขึ้นมาแล้วลองนำไปเก็บไว้ในที่ที่คุณรู้สึกดีอาจจะเป็นในกระเป๋าเงินบนโต๊ะทำงานหรือในกล่องสวยๆสักใบแล้วลองสังเกตดูนะคะว่ามีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะหากคุณชอบคอนเทนต์นี้และอยากเป็นกำลังใจให้เหมียวเรียกทรัพย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดคือกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆก่อนใครและสำหรับผู้ชมท่านไหนที่อยากสนับสนุนการทำงานของเราเป็นพิเศษตอนนี้สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อมอบพลังใจให้เราได้โดยตรงเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ